พระธรรมโอวาทของหลวงปู่แหวนสุจินโนเรื่องแผนที่ต่างจากภูมิประเทศธรรมเมานี้มันมากมายอกุศลธรรมเมาอนาคตาธรรมเมาธรรมเมานี้นำมาเป็นตัวสังขารกับสมุทัยอันเดียวกันนั่นแหละกำหนดเข้าไปให้มันเห็นทิฏฐิภูตังก็พอแล้วไม่ต้องเอามากมายไปยึดเอาอย่างนั้นอย่างนี้ไปสำคัญมั่นหมายอย่างนั้นอย่างนี้เป็นธรรมเมาไปหมดทำให้รู้จักที่เกิดของธรรมที่ดับของธรรมปฏิบัติอยู่อย่างนี้แหละรู้มากมายตามแผนที่ปริยัติธรรมแล้วปฏิบัติไม่ถูกแผนที่ต่างหากต้องวางแผนที่ให้หมดค้นหาอยู่ในภูมิประเทศจึงใช้ได้ไม่อย่างนั้นไปยึดเอาอย่างนี้บ้างอย่างนั้นบ้างเป็นธรรมเมาไปเวลาเจ็บหลังเจ็บเอวอริยสัจธรรมเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นในก้อนธรรมอันนี้แหละก้อนธรรมโมก็อันนี้แหละก้อนธรรมเมาก็อันนี้แหละทุกขสัจมันก็เกิดอยู่ที่นี่สมุทัยสัจมันก็เกิดขึ้นในนี้นิโรธสัจมันก็เกิดขึ้นที่นี่มันจะไปเกิดที่ไหนเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บก้าวเมาหัวมรรคผลนิพพานมันก็เกิดขึ้นที่นี่แหละถ้าปฏิบัติให้ตั้งอยู่ในหลักอันนี้แล้วก็ตั้งอยู่ในธรรมนั่นแหละตั้งอยู่ในศีลศีลก็คือการนำความชั่วความผิดออกจากกายจากวาจาจากใจของตนหรือเรียกอีกอย่างว่ามรรคมรรคก็คือนำความผิดออกจากตนนั่นแหละมันจึงเป็นหนทางเอาแต่น้อยเท่านี้ก็พออย่าไปเอามากจะเป็นธรรมเมาไปเอาเข้าจริงๆพุทโธธัมโมสังโฆเป็นธรรมเมาไปเสียเพราะไปติดสังขารสมุทัยก็อันเดียวกันนี้แหละมรรคธรรมวิโมกขธรรมก็อันเดียวกันนี้แหละมรรคสัจอันใดวิโมกขธรรมเป็นที่ดับทุกข์ก็อันนี้อริยมรรคยกขึ้นก็เหมือนกับศีลห้าศีลแปดวินัยศีลห้าวินัยศีลแปดก็อันเดียวกันนั่นแหละคือการนำความผิดออกจากกายจากใจศีลก็คือการนำความผิดความชั่วออกจากกายจากใจอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องของสังขารมาแต่ดึกดำบรรพ์นับภพนับชาตินับอสงไขยไม่ถ้วนเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอดีตเป็นธรรมเมาอนาคตเป็นธรรมเมาจิตดิ่งอยู่ในปัจจุบันรู้ในปัจจุบันละในปัจจุบันวางในปัจจุบันตัดออกในปัจจุบันกิเลสตัณหาความพอใจไม่พอใจตัดออกในปัจจุบันจึงเป็นธัมโมเอาแต่อดีตอนาคตเป็นธรรมเมาถ้าจะเจริญมรรคก็เทียบเคียงกับศีลห้าศีลแปดอุโบสถศีล10ก็เหมือนกันรวมลงในอริยมรรคต้องฝึกตาหูจมูกลิ้นกายอินทรีย์ทั้งห้านี้แหละฝึกทวารทั้งห้าให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้ศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตามศีล10ก็ตามตั้งไว้ในใจนี้ความผิดเกิดขึ้นก็นำออกเสียนำความผิดความชั่วออกจากกายจากวาจาจากใจออกจากตาหูจมูกลิ้นกาย ต
ตานี้สำคัญธรรมทั้งหลายไหลมาจากเหตุตาเป็นเหตุหูเป็นเหตุจมูกเป็นเหตุลิ้นเป็นเหตุกายเป็นเหตุละให้มันได้ตัดให้มันได้ให้มันดับลงไปให้ได้วางสังขารสมมุติเสียแล้วมันจึงรู้แจ้งทุกข์ก้อนธัมโมก็อันนี้ก้อนธรรมเมาก็อันนี้การกำหนดรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ก็จับก้อนอันนี้แหละขึ้นมาทุกข์มันก็เกิดขึ้นที่นี่สมุทัยมันก็เกิดที่นี่มรรคมันก็เกิดที่นี่นิโรธมันก็เกิดที่นี่รู้แจ้งมรรคผลนิพพานรู้จริงเห็นจริงก็เห็นที่นี่แหละถ้าไปรู้แจ้งที่อื่นใช้ไม่ได้เป็นธรรมเมาไปถ้าเรากำหนดขึ้นแล้วสัญญามันก็ตั้งขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายอเนกอนันต์นับไม่ถ้วนตัดพระธรรมเทศนาโปรดเวนยสัตว์ก็ชี้ลงสู่กายสู่ใจของเรานี้ทั้งสิ้นไตรโลกทั้งสามนี้กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาไตรวัฏมันหมุนอยู่ในไตรโลกอันนี้อกุศลธรรมเมาเป็นรากเหง้าของกิเลส1,500ตัณหา108สังโยชน์ธรรมก็ดีโยคะธรรมก็ดีโอษคธรรมก็ดีพระพุทธเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วพระพุทธเจ้าเป็นพุทธนายกพระองค์พาพุทธเวนยสัตว์ให้รู้แจ้งสัจธรรมตัดข้ามสังขารโลกโอคะอันกันดารกาโมคะเป็นธรรมเมาที่หนึ่งภโวคะเป็นธรรมเมาที่สองทิฏโธคะเป็นธรรมเมาที่สามอวิชโชคะเป็นธรรมเมาที่สี่ซึ่งเป็นความมืดไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรมดับอันนี้ได้แล้วก็เบาอกเบาใจกิเลสอนุสัยมันสำคัญถ้าเราบอกว่าเอาปัจจุบันนี้แหละพอเราตั้งท่าใส่มันก็ตั้งท่าใส่เราเช่นกันกิเลสตัวนี้ให้ระวังมันครองใจสัตว์ทั่วโลกมาแต่ดึกดำบรรพ์ขันติปรมีอดทนด้วยกายอดทนด้วยวาจาอดทนด้วยใจความพอใจก็เป็นกิเลสความไม่พอใจก็เป็นกิเลสตัณหาก็เหมือนกันนั่นแหละมันหมุนอยู่ในไตรวัฏเกิดก็เพราะตัณหาตายก็เพราะตัณหาทุกข์ก็เพราะตัณหาสุขก็เพราะตัณหาความพอใจก็เพราะตัณหาความไม่พอใจก็เพราะตัณหาอะไรก็เพราะตัณหามันหมุนอยู่ในไตรโลกอันนี้ต้องค้นลงมาสู่อันนี้อย่าไปค้นลงในที่อื่นค้นไปที่ก้อนธัมโมก้อนธรรมเมานี่แหละเป็นที่ตั้งผู้ที่จะดำเนินการฝ่ายโลกก็เอาสมบัติอันนี้แหละเป็นที่ตั้งนักบวชทั้งหลายผู้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมวินัยก็เอาก้อนนี้แหละเป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งของศีลเป็นที่ตั้งของธรรมเป็นที่ตั้งของมรรคเป็นที่ตั้งของผลเป็นที่ตั้งของพระนิพพานรู้เข้ามาสู่อันนี้แหละอย่าไปยึดถือเอาอย่างอื่น